ทำไมเวลาลุงขอไม่เคยได้ถ่ายเลยอ่ะทำไมพี่ต่อขอแล้วได้ถ่ายงงมาก ต้องส่งให้ผมนะ เพราะว่านี่เป็นเครดิตผม โอ้ดูสิ อายุ